ระเบียบเพราะเชื่อมั่นว่ากลางกายนี้คือเส้นทางนิรันดร์แม้เหนื่อยยากเพียงใดศรัทธายังส่องไฟนำพาใจให้ก้าวเดินไปไม่หวั่นไหวกลางพายุนี่คือการสืบค้นเพื่อคืนความจริงแก่โลกชูธรรมวุฒิให้แผ่วโศกกลายเป็นแสงแห่งฝัน